เนื่องจากโดยธรรมชาติแล้วแมวเป็นนักล่าสัตว์ตัวเล็กแต่ก็เป็นเหยื่อของสัตว์ด้วยดังนั้นเพื่อรักษาตัวเองให้ปลอดภัยพวกเขาจึงมักซ่อนอาการเจ็บป่วยไว้การทำเช่นนี้อาจทำให้เจ้าของแมวรู้ได้ยากขึ้นเมื่อแมวของคุณต้องการความช่วยเหลือเจ้าของแมวทุกคนจำเป็นต้องสังเกตสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่บ่งบอกว่าแมวของตนอาจจะป่วยและจำเป็นต้องไปพบสัตวแพทย์ต่อไปนี้คือสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่อาจจะบอกได้ว่าแมวของคุณกำลังป่วย 1. ซ่อนตัวมากกว่าปกติแมวป่าเป็นทั้งนักล่าและเหยื่อดังนั้นหากแมวป่วยพวกเขาจะไม่อยากให้ใครรู้และพวกเขาก็มีสัญชาตญาณในการซ่อนและป้องกันตัวเองสัญญาณอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าแมวของคุณอาจจะป่วยก็คือแมวของคุณปรากฏตัวน้อยกว่าปกติหรือพบว่าแมวของคุณซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงหรือในตู้เสื้อผ้าหรือเข้าสังคมน้อยกว่าปกติ 2. หนังตาที่ 3 ยื่นคุณรู้ไหมว่าแมวของคุณมีหนังตา3ชั้นนี่คือเรื่องจริงแมวมีหนังตาเหมือนกับมนุษย์และพวกเขาก็มีหนังตาป้องกันชั้นที่3ที่เรียกว่านิไททันหรือเยื่อหุ้มไนติเตตซึ่งมีสีชมพูและโดยปกติจะห้อยอยู่ที่มุมด้านล่างด้านในของเบ้าตาคุณอาจมองเห็นได้เมื่อแมวของคุณนอนมากกว่าปกติหนังตาที่3จะเห็นชัดขึ้นเมื่อแมวรู้สึกไม่สบายและจะปิดตาลงครึ่งหนึ่งหากคุณสังเกตเห็นหนังตาที่3ของแมวบ่อยขึ้นโดยเฉพาะเมื่อแมวตื่นหรือหากหนังตาที่3เป็นสีแดงหรือบวมนั่นเป็นสัญญาณว่าแมวของคุณป่วย 3. แมวของคุณไม่กระโดดหรือปีนบันไดโดยธรรมชาตินั้นแมวชอบกระโดดปีนป่ายและอยู่ในที่สูงเมื่อแมวหยุดกระโดดนั่นเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดที่แมวหยุดกระโดดคืออาการปวดข้อเนื่องจากโรคข้ออักเสบโรคคออักเสบพบได้บ่อยมากในแมวอายุมากแต่เราจะไม่ทันสังเกตเห็นสัญญาณดังกล่าวเพราะเมื่อแมวมีอาการปวดข้อพวกเขาจะไม่เดินกระเพกหรือร้องไห้แต่เพียงแค่หยุดกระโดดหรือปีนและพวกเขาจะนอนหลับมากขึ้นหากคุณสังเกตเห็นว่าแมวที่เคยกระตือรือร้นชอบวิ่งกระโดดแต่อยู่ๆหยุดทำกิจกรรมเหล่านั้นแล้วหันไปเดินเล่นแทนหรือหากคุณสังเกตเห็นว่าแมวของคุณลังเลที่จะขึ้นหรือลงบันไดแมวของคุณอาจกำลังประสบปัญหาความเจ็บปวดจากโรคข้ออักเสบได้ 4. จูจี้จุกจิกเรื่องอาหารเราทุกคนรู้ดีว่าแมวจูจี้จุกจิกกับสิ่งที่พวกเขากินหากแมวของคุณเป็นแมวที่จูจี้จุกจิกมาตลอดชีวิตและคุณได้ให้สัตวแพทย์ตรวจสุขภาพน้องแมวเป็นประจำนี่ก็อาจจะไม่ใช่สัญญาณของอาการป่วยในแมวของคุณอย่างไรก็ตามหากแมวของคุณเคยมีความอยากอาหารที่ดีและอยู่ๆก็ไม่ยอมกินอาหารนั่นก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดปัญหากับอาหารหรือแมวของคุณสิ่งที่สำคัญมากคือจะต้องให้สัตวแพทย์วินิจฉัยหากแมวของคุณไม่กินอาหารเป็นเวลา48ชั่วโมงเพราะเมื่อแมวไม่กินอาหารเป็นเวลาหลายวันพวกเขาจะเกิดปัญหาไขมันในตับที่คุกคามถึงชีวิตหากแมวของคุณหยุดกินมากกว่า1วันหรือหากแมวของคุณลดปริมาณการรับประทานอาหารลงในช่วงหลายวันให้โทรหาสัตวแพทย์และพาแมวของคุณไปพบแพทย์โดยด่วน 5. มีความอยากอาหารอย่างกระทันหันคุณอาจจะทราบว่าแมวหยุดกินนั้นเป็นสัญญาณของอาการเจ็บป่วยแต่ในทางตรงกันข้ามอาการหลายอย่างในแมวรวมถึงโรคเบาหวานภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานเกินและกลุ่มอาการคุชชิ่งอาจทำให้แมวมีความอยากอาหารเพิ่มขึ้นหากอยู่ๆแมวของคุณกินอาหารมากขึ้นแต่ผอมลงหรือน้ำหนักลดนี่อาจเป็นสัญญาณว่าแมวของคุณต้องการการดูแลจากสัตวแพทย์ 6. น้ำหนักลดแมวที่น้ำหนักลดกระทันหันมักจะประสบปัญหาสุขภาพบางอย่างการลดน้ำหนักของแมวอย่างกระทันหันเกิดจากการกินแคลอรี่ไม่เพียงพอหรือการเผาผลาญแคลอรี่เร็วเกินไปแมวอาจจะกินอาหารไม่เพียงพอหากรู้สึกเครียดเจ็บป่วยรวมถึงโรคฟันหรือหากมีอาการคลื่นไส้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามกรณีนี้อาจเกิดขึ้นได้กับหลายสภาวะเช่นโรคไตโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบหรือตับอ่อนอักเสบหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าแมวอาจจะกินอาหารเพียงพอแต่สูญเสียแคลอรี่เนื่องจากโรคต่างๆเช่นปรสิตในลำไส้มะเร็งหรืออาการท้องร่วง 7. ดื่มน้ำมากและฉี่มากส
สภาวะหลายประการเช่นโรคไตเบาหวานและกลุ่มอาการคุชชิ่งจะทำให้แมวดื่มมากขึ้นและฉี่มากขึ้นด้วยหากแมวของคุณเดินไปดื่มน้ำบ่อยๆน้ำในชามหมดเร็วขึ้นเดินไปที่กระบะทรายบ่อยขึ้นนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าแมวของคุณกำลังป่วยพยายามนำตัวอย่างปัสสาวะติดตัวไปที่โรงพยาบาลสัตว์เพื่อตรวจปัสสาวะหาภาวะของโรค 8. ฉี่หรืออึนอกกระบะทรายอย่าเข้าใจผิดแมวที่ปัสสาวะหรือถ่ายอุจจาระบนเตียงผ้าพรมหรือใส่สิ่งอื่นๆไม่ใช่เพราะความเครียดแค้นแต่เมื่อแมวทำเช่นนี้แสดงว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลือแมวขับถ่ายนอกกระบะทรายเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติกับแมวของคุณความเครียดจากสาเหตุใดๆรวมถึงความเจ็บปวดความผิดปกติของระบบทางเดินอาหารและทางเดินปัสสาวะมักเป็นสาเหตุของแมวฉี่นอกกระบะทราย 9. มีขนมันเยิ้มหรือด้านกว่าปกติโดยทั่วไปแล้วแมวที่มีสุขภาพดีมักพิถีพิถันและรักสะอาดหากแมวของคุณหยุดเลียขนนั่นเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างที่ทำให้แมวของคุณหยุดกิจวัตรสุขอนามัยประจำวันเช่นความเจ็บปวดคลื่นไส้หรือความเครียดแม้แต่โรคอ้วนก็สามารถรบกวนความสามารถในการดูแลขนของแมวได้และอาจนำไปสู่ปัญหาขนพันกันหรือปัญหาอื่นๆได้นอกจากนี้หากแมวของคุณมีขนมันเยิ้มและมีรังแคมากเกินไปนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าแมวของคุณไม่ได้ดูแลขนอย่างเหมาะสมหรืออาจเป็นสัญญาณของสภาพผิวหนังที่เรียกว่าโรคผิวหนังซึ่งสามารถรักษาได้ 10. ทำหน้าตลกเวลากินอาหารคุณคงเคยเห็นวิดีโอบนโซเชียลมีเดียที่แมวทานอาหารบางอย่างซึ่งส่วนมากจะเป็นของที่เย็นและหลังจากที่เลียไป1 หรือ 2 ครั้งก็จะทำหน้าประหลาดเราอาจจะหัวเราะกับภาพเหล่านี้แต่สำหรับแมวนี่อาจไม่ใช่เรื่องตลกเพราะว่าหน้าที่ตลกนั้นเกิดจากการเสียวฟันรอยโรคที่เกิดจากการผ่าตัดรักษารากฟันในแมวหรือเรียกสั้นๆว่า Foral FORL เป็นปัญหาทางทันตกรรมในแมวที่คล้ายกับฟันผุในมนุษย์ต่างกันที่ไม่ได้เกิดจากแบคทีเรียซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของโรคแต่เรารู้ว่าอาการดังกล่าวแกลดกร่อนฟันเผยให้เห็นโพรงฟันและทำให้เกิดอาการปวดและอักเสบดังนั้นเมื่อคุณเห็นแมวทำหน้าตลกหลังจากกินของเย็นนั่นเป็นเพราะว่าแมวตัวนั้นมีอาการเจ็บปวดและจำเป็นต้องไปพบสัตวแพทย์เอาล่ะตอนนี้คุณรู้สัญญาณการเจ็บปวดในแมวที่พบบ่อยที่สุดแล้วหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณดูแลแมวของคุณได้ดีและช่วยให้แมวของคุณมีอายุยืนยาวและมีสุขภาพดี